ไอ้ต้นในแม่มันเป็นจะพาปันสุดปากปากที่ก่อนพูดกัน เ
คือไอ้ต้นในรูแม่มันเป็นสภาพปัจจุบันปาปาที่มันรู้จัก
ไอ้ต้น